สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการควบคุมการทำงาน MR ด้วยระบบ Wireless Joystick การควบคุมด้วยบลูทูธหรือ Joystick นั้นนะครับเราจะมีขั้นตอนนะครับเรื่องของการพัฒนานะครับเพื่อเราจะใช้ตัว Joystick เข้ากับตัว Mobile Device นะครับโดยปกติเราจะใช้นะครับGoogle Cardboard นะครับเป็นโปรเจกต์ซึ่งเป็น API ตัวหนึ่งซึ่งเราจะใช้งานร่วมกับตัว Mobile Device ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับซึ่งเราจะใช้ในส่วนของตัว Import Package นะครับตัว Google Cardboard นะครับลงไปใน Unity 3D นะครับเพื่อที่จะทำการให้นะครับ Unity 3D นั้นนะครับซึ่งเป็น Cross Platform นะครับเป็นเกม Engine ซึ่งโดยปกติแล้ว Unity 3D นั้นเราก็จะใช้พัฒนาเกมนะครับแต่ว่าในเรื่องของการ Import Package ซึ่งเป็น Google Cardboard นะครับก็จะทำให้ Unity 3D นั้นสามารถที่จะมาปรับใช้นะครับในเรื่องของการพัฒนาคอนเทนต์ที่เป็น AR VR MR ได้นะครับแล้วก็ทำการเพิ่มกล้องนะครับเข้าไปยังซีนนะครับแล้วก็เรื่องของการกดทดสอบนะครับกด play ดูได้นะครับแล้วก็เพิ่ม input ลงไปในโปรเจกต์นะครับเพิ่มไฟล์นะครับเพื่อที่ทำการ control ตัว object ต่างๆนะครับถ้าหากว่ามีนะครับเรื่องของการเตรียมทดสอบนะครับบนอุปกรณ์บลูทูธนะครับซึ่งโดยปกติแล้วต้องมีการเชื่อมต่อกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัว mobile device เนี่ยรู้จักเข้ากับตัวอุปกรณ์บลูทูธเสียก่อนนะครับซึ่งตัวการควบคุมบลูทูธจอยสติ๊กนั้นนะครับก็จะเราก็จะมีการแนะนำกันต่อไปนะครับตัวบลูทูธจอยสติ๊กนะครับสำหรับการเชื่อมต่อด้วยพอร์ตบลูทูธนะครับก็กับ Mobile Device นะครับตัวบลูทูธที่เป็นจอยสติ๊กนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีอยู่หลากหลายมากนะครับในตลาดซึ่งโดยปกติแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะของบลูทูธที่เป็นจอยสติ๊กมีปุ่มนะครับซึ่งลักษณะจะใกล้เคียงกันนะครับก็คือจะมีปุ่มคอนโทรลทั้งหมดนะครับคอนโทรลจะมี4ปุ่มนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นควบคุมทิศทางนะครับก็อีก1ตัวนะครับเนื่องจากโดยปกติแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ตัวควบคุมทิศทางนะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวปุ่มนะครับกดขึ้นลงนะครับหรือว่ากดซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ลักษณะของตัวคอนโทรลทิศทางนะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เป็นปุ่มที่สามารถที่จะเลื่อนนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนเฉียงได้นะครับแบบนี้ก็คือสัมผัสได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวจอยสติ๊กนะครับที่เป็นบลูทูธเหล่านี้ก็จะมีความลักษณะของการที่จะ connect เข้ากับตัว mobile device ได้ง่ายนะครับก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวกด้วยเพราะมีขนาดเล็กนะครับในการดาวน์โหลดนะครับ Google Cardboard นะครับโดยปกติแล้วนะครับเราก็จะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของ Google ได้เลยโดยตรงนะครับเราก็สามารถที่จะเข้า Google นะครับแล้วก็เสิร์ชหา Google Cardboard นะครับใน Google Cardboard เองนะครับในตัวโปรเจกต์เองนั้นมีลักษณะของการวางโปรเจกต์ต่างๆนะครับอัดแน่นอยู่ในนั้นแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วเวลาเราดาวน์โหลดตัวsource file นะครับของ Google Cardboard มานะครับแต่ภายในนั้นก็จะมีเครื่องมือนะครับหลากหลายจริงๆแล้วมีเครื่องมืออยู่เยอะมากนะครับเราถ้าหากว่าเราจะใช้งานตัวไหนเราก็ค่อย activate ก็ได้นะครับค่อยเอามาใส่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราดาวน์โหลดมาเราก็สามารถที่จะเอามาเลือกได้ก่อนว่าเราจะใช้ตัวไหนไม่ใช้ตัวไหนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้โปรเจกต์ของเรามีขนาดเล็กลงด้วยนะครับก็นะครับในส่วนของตัวที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับเราก็ทำการติ๊กนะครับเพื่อที่จะเลือกตัวที่เราใช้งานจริงๆนะครับโดยปกติเข้ามาเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าในการที่เราจะ Import เข้ามาใน Unity 3D นะครับบางครั้งมันก็ทำให้ตัวโปรเจกต์ของเรามีขนาดใหญ่ด้วยนะครับเวลาบิวออกมามันก็จะมีขนาดเทอะทะนะครับแล้วก็ตัวโปรเจกต์บางตัวเราไม่ได้ใช้นะครับเราก็ทำการเลือกแต่เฉพาะในส่วนที่เราต้องการใช้งานจริงๆเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ
ในการเพิ่มกล้องนะครับเข้ามาในซีนกล้องตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะของตัวกล้องที่เป็นกล้องที่เราใช้งานกับตัว VR นะครับหรือว่า MR นั่นเองนะครับเราก็จะมีการใช้กล้องนะครับเพิ่งดึงเข้าไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวกล้องที่เราใส่นะครับโดยปกติถ้าหากเราใช้งานตัวประเภท AR นะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นตัวที่เป็น AR camera นะครับซึ่งตัว AR camera เองโดยปกติจะอยู่ในโปรเจกต์ที่ประมาณชื่อว่า Wuforia แต่ว่าในที่นี้เราจะใช้ตัวโปรเจกต์นะครับที่ชื่อว่าGoogle Cardboard นะครับซึ่งโดยปกติแล้ว Google Cardboard เองถูกใช้งานมากๆเลยนะครับในเรื่องของตัว VR นะครับแต่ว่าเมื่อเรามาพัฒนาในส่วนของตัว MR นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานตัว Google Cardboard ได้ด้วยนะครับลักษณะของการกดทดสอบ play ครับเราลองกดทดสอบ play ดูก่อนได้เลยหลังจากที่เราทำการ add ตัวแคมราลงไปแล้วนะครับลักษณะของการกด play นะครับก็คือลักษณะของการที่เราจะรับภาพนะครับมาว่าโอเคถ้าหากว่ามีการแสดงผลบนตัว device เองนะครับหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะพอทราบรูปร่างหน้าตามันก่อนว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับสำหรับการใส่ตัว Goggle เข้าไปนะครับก็คือวิธีการก็คือง่ายๆเลยครับก็คือกด play หรือว่าปุ่มที่เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนของหน้าจอนั่นเองนะครับมันก็จะทำการแบ่งภาพนะครับออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับภาพ2ส่วนนี้ก็คือแต่ละภาพก็อยู่ใน1ตานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เวลามันไปวางไว้บนตัว device นะครับไม่ว่าจะเป็น device ที่เป็นตัวที่แทรกลงไปนะครับลงไปในกล้องนะครับตัว VR นะครับหรือว่า MR ก็ดีนะครับเราก็สามารถที่จะเห็นเป็น2จอประมาณนี้นะครับในการเพิ่ม Input นะครับเข้าไปในโปรเจกต์ก็คือจริงๆแล้วเราก็ทำการวางนะครับก็คือทำการวางลงไปนะครับเพิ่มช่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว Input นะครับเราสามารถที่จะผูกเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวจอยสติ๊กเองนะครับมันเป็นรูปแบบหนึ่งของเกมอยู่แล้วนะครับซึ่งตัว Unity 3D เองก็เป็นเกม Engine ซึ่งสามารถที่จะรับค่าต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญนะครับมีฟังก์ชันเหล่านี้อยู่แล้วนะครับก็คือเราก็ไปที่ Edit นะครับแล้วก็ไปที่ Project Setting แล้วก็ไปที่ Input นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวนะครับอย่างในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการใส่ตัว Input ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Joystick ไม่ว่าจะเป็น Input ด้วยเมาส์ไม่ว่าจะเป็น Input ด้วยตัวคีย์บอร์ดก็ดีนะครับเราจะเพิ่มไฟล์นะครับเพื่อทำการ Control Object นะครับอย่างเช่นนะครับเรายกตัวอย่างเช่นนะครับเรามี C# script นะครับใส่โดยการลากเข้าไปในโปรเจกต์นะครับตัว Object ต่างๆที่เราต้องการที่จะ Control มันนะครับในที่นี้นะครับตัว Object นั้นเป็นตัวกล่องนะครับกล่องธรรมดาตัวหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะทดสอบได้บนคีย์บอร์ดนะครับก่อนใช้งานจริงได้เลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราทำการ develop อยู่นั้นนะครับเราไม่ได้ใส่ตัวจอยสติ๊กลงไปเราไม่สามารถที่จะทำการเอาจอยสติ๊กนั้นมาผูกบลูทูธเข้ากับตัว PC ของเราอะไรพวกนี้นะครับเราไม่จำเป็นเลยนะครับเราก็ทำการเทสได้บนตัวคีย์บอร์ดนะครับเราใช้คีย์บอร์ดแล้วเราก็เทสบนคีย์บอร์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอหลังจากที่เราเทสบนคีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอใช้งานจริงนะครับเราไปใช้งานบนบลูทูธได้เลยนะครับการเตรียมทดสอบนะครับบนอุปกรณ์บลูทูธนะครับเราก็ทำการไปที่ไฟล์นะครับเป็น build testing นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับแล้วก็เข้าไปที่ player setting นะครับจากนั้นก็ทำการตัว Swift นะครับตัว Swift OS นะครับ operating system ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ใส่ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว reverse domain name นะครับเรื่องของตัวโค้ดต่างๆนะครับไอคอนแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการ build ออกมานะครับ
เพื่อที่เราจะใช้งานบนอุปกรณ์บลูทูธได้จริงๆนะครับเราต้องทำการ build ออกมาให้เป็น APK ไฟล์นะครับแล้วก็เอาไปติดตั้งลงบนตัวmobile device ซึ่งเป็น Android นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการ connect นะครับตัว mobile device ที่เป็น Android ตัวนั้นกับตัว Bluetooth joystick นะครับสักตัวหนึ่งนะครับพอหลังจากที่เรา connect Bluetooth เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะใช้งานปุ่มต่างๆบนBluetooth joystick ได้เลยนะครับมีลักษณะเดียวกันกับใช้บนตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ